ปุ๊กจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการล้างจมูกที่ผิดวิธีค่ะซึ่งปุ๊กเองก็มีประสบการณ์วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์เป็นยังไงเกือบทำให้ลูกถึงตายเลยทีเดียวน้องฟินนะคะคือช่วงหนึ่งคือแบบว่าไม่สบายค่ะมีน้ำมูกเยอะมากเลยปุ๊กก็เลยแบบว่าลองเข้าไปหาใน Google ดูว่ามีวิธีการล้างจมูกยังไงที่แบบว่าถูกวิธีอย่างเงี้ยปุ๊กก็ได้เข้าไปใน Google แล้วก็ไปเจอเพจหนึ่งเขาเขียนไว้ว่าควรอุ่นน้ำเกลือก่อนการล้างจมูกเสมอเพราะการใช้น้ำเกลือที่ไม่ได้อุ่นล้างจมูกอาจทำให้เกิดการคัดจมูกหลังการล้างได้ก่อนนำน้ำเกลือที่อุ่นแล้วนั้นมาล้างจมูกควรทดสอบกับหลังมือเสียก่อนน้ำเกลือควรจะอุ่นในขนาดที่หลังมือทนทานได้คือก่อนหน้านั้นนะคะน้องฟินมีน้ำมูกอะค่ะเยอะมากเขาก็บอกว่าให้อุ่นน้ำเกลือก่อนที่จะเอามาล้างจมูกลูกและช่วงนั้นนะคะคือปุ๊กก็แบบเพลียมากต้องตื่นมาปั๊มนมทุกๆ3ชั่วโมงมีอาการเบอร์นิดนึงอย่างเงี้ยเพราะว่านอนน้อยก็เลยตื่นขึ้นมาล้างจมูกช่วงดึกๆช่วงประมาณตี 1ตี 2ตี3นี่แหละจำไม่ได้มันนานมากแล้วค่ะปุ๊กก็อุ้มลูกมาเดินมาแล้วทีเนี้ยปุ๊กก็เทน้ำเกลือใส่ลงไปปุ๊กก็เอาไปใส่ในไมโครเวฟแล้วตั้งมาประมาณ10 วินาทีแล้วด้วยความที่เราเบลอเราไม่รู้แบบงงเลยคือแบบว่าเพิ่งตื่นกึ่งหลับกึ่งตื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยปุ๊กลืมเอามาเทสหลังมือก่อนทีเนี้ยปรากฏว่าปุ๊กก็ฉีดเข้าไปปุ๊บเข้าไปในจมูกน้องอะค่ะน้องฟินก็ร้องจนกรี๊ดแบบลั่นบ้านเลยแล้วปุ๊กก็ตื่นรู้สึกแบบตื่นตัวค่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกเราแล้วทีเนี้ยพอสักพักนึงอะค่ะปุ๊กเห็นปุ๊กก็เลยบอกว่าใช้มือก็เลยแบบเอาไฟฉายเอาไฟในโทรศัพท์อะค่ะเข้าไปส่องในรูจมูกลูกปุ๊กเห็นแบบมันพองอะค่ะข้างจมูกรูข้างหนึ่งมันพองขึ้นมาแล้วพอสักพักมันก็มีน้ำใสๆออกมาด้วยแต่ตอนนั้นปุ๊กตกไปถึงที่ตาตุ่มแล้วปุ๊กทำอะไรไม่ถูกเลยคือแบบได้แต่กอดลูกแล้วรู้สึกผิดกับตัวเองคือคิดในใจว่าถ้าลูกเกิดเป็นอะไรไปแล้วเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยปุ๊กก็เลยบอกแฟนปุ๊กว่าเธออย่าโกรธเรานะคือเราไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยก็เลยบอกเขาก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปุ๊กบอกว่าปุ๊กเอาน้ำร้อนอะค่ะฉีดใส่จมูกลูกแล้วจมูกลูกเป็นแบบพองขึ้นมาอย่างเงี้ยในรูจมูกปุ๊กก็เลยปุ๊กก็เลยพาลูกไปโรงพยาบาลคือไปห้องฉุกเฉินปุ๊กก็รออยู่ที่บ้านปุ๊กก็รออยู่ที่บ้านรอฟังข่าวคุณหมอเขาก็เช็คม่านตาเขาก็เปิดดูม่านตาน้องก็แบบว่ายังปกติคือมันปกติแล้วเขาก็ส่องดูที่จมูกเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่น้ำร้อนหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่น้ำร้อนหรอกคงจะเป็นร้อนไม่มากอะไรถ้าร้อนมากแบบถ้ามันเป็นน้ำร้อนที่แบบผุดขึ้นมาแบบอย่างเงี้ยจมูกเขาจะไม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็แนะนำบอกว่าไม่เคยได้ยินนะแบบนี้ถ้าอยากจะล้างจมูกอะไรอย่างเงี้ยควรใช้น้ำในอุณหภูมิห้องคือให้ล้างเลยไม่ต้องเอาไปทำการอุ่นก่อนคือน้องฟินนอนนะคะเขานอนแล้วเสียงหายใจเขามันดังคืดอ่ะมันดังแบบมันไม่ใช่ดังแบบนี้พอดังตอนนอนเพราะมันเป็นเสียงหายใจแบบคืดเหมือนคนพยายามหายใจแล้วมันหายใจไม่ออกอ่ะมันบอกยังไงอ่ะเขาเป็นเสียงอยู่ในจมูกพยายามเหมือนลมมันออกมาแต่มันไม่ยอมออกเขาก็พยายามใช้ปากที่จะหายใจอย่างเงี้ยซึ่งปุ๊กเห็นลูกเป็นแบบนั้นแล้วปุ๊กใจสลายพูดต่อไม่ได้เลย
รู้สึกใจสลายแล้วมันบอกไม่ถูกคือน้องพยายามที่จะหายใจแต่มันหายใจไม่ได้มันออกมาแค่ทางเดียวอะค่ะโชคดีที่แบบข้างนี้น้องอีกข้างหนึ่งจมูกน้องแบบยังปกติอยู่แต่อีกข้างหนึ่งอะมันบวมแล้วมันดิบมันบวมแล้วมันปิดท่อทางเดินหายใจเลยอย่างข้างหนึ่งจนเวลาผ่านไปน้องก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะถ้าเราไม่รู้จริงเรื่องอะไรอะค่ะสิ่งแรกที่เราควรที่จะทำก็คือปรึกษาหมอก่อนคือเราอย่าทำอะไรโดยที่เราแบบพละการถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราไม่ไหวจริงๆเพียรเราก็ควรที่จะตั้งสติให้ดีๆก่อนคือเรื่องนี้มันสอนให้ปุ๊กรู้ว่าแบบการมีสตินะคะคือมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยคุณจะเหนื่อยยังไงคุณจะอะไรยังไงก็ต้องตั้งสติให้ดีเรื่องนี้ปุ๊กผิดพลาดโดยที่ว่าปุ๊กลืมเทสอะค่ะเทสน้ำล้างจมูกก่อนว่ามันอุ่นไหมมันร้อนไหมมันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาสิ่งที่ปุ๊กอยากจะมาบอกกับสังคมในวันนี้ก็คือปุ๊กว่ายังมีคนลักษณะแบบเนี้ยแบบปุ๊กอยู่ปุ๊กก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ว่าวันนี้ปุ๊กโชคดีนะที่ลูกปุ๊กไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเผื่อมีเคสอื่นๆที่มันเป็นแบบคล้ายๆแบบปุ๊กอีกอย่างเงี้ยลูกคุณอาจจะไม่ใช่คนที่โชคดีก็ได้ท้ายแล้วนะคะปุ๊กก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะและก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้สวัสดีค่ะ